ดูใช่หมามาพับผ้าเหรอคะฮะมิลินกะไม่เอาลูกคนสวยคนสวยพระอ้อมโผล่นะมิลินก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 ะไม่เอาลูกคนสวยคนสวยพระอ้อมโผล่นะว่าไงลูกดูใช่หมามาพับผ้าเหรอคะฮะแล้วทำไมสภาพเป็นอย่างนั้นล่ะลูกหมามาพับไว้หนูดึงไปทีละอัน2 อันไปลื้อไปคลี่ออกสนุกเหรอลูกฮะสนุกเหรอคะดูดิหนูพับผ้ากับหมามาพับผ้าใครพับสวยกว่ากันตอบหมามาสิใครพับสวยกว่ากันหนูจะช่วยแม่พับหรือหนูจะช่วยลื้อลูกเหยียบผ้าอ้อมทำไมซนนะเราหมาม่าจะทำโทษนะคะ